คือปกติอะครับเวลาแบรนด์ส่งของมาให้ลองเล่นเนี่ยนะฮะเราก็จะส่งกลับไปใช่ไหมครับแล้วก็โอเคก็รีวิวเสร็จส่งกลับไปแต่อันเนี้ยฮะน่าจะเป็นรุ่นที่ถ้าเกิดส่งกลับคืน Sony แล้วผมได้เสียตังค์ซื้อเองแน่นอนนะครับกับ Sony WH 1000X Mark 6 ฮะคือปกติเนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ใช้คาว่าเกลียดหูฟังแบบเฮดโฟนเลยหูฟังครอบหูนะครับแต่อันนี้น่าจะเป็นหูฟังเฮดโฟนอันแรกที่ผมน่าจะเสียตังค์ซื้อใช้เองหลังจากที่ส่งคืน Sony ไปแล้วนะครับเพราะมันใส่สบายมากใส่ได้ทั้งวันเสียงดีมากๆนะฮะตัดเสียงรบกวนได้สุดยอดสร้างโลกส่วนตัวได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ Sony WH 1000X Mark 6เราไปดูรีวิวกันฮะผมขอพูดในสิ่งที่ผมชอบที่สุดในหูฟังรุ่นนี้ก่อนก็คือเรื่องของระบบ ANC แบตเตอรี่เนี่ยนะครับมันอยู่ได้นานประมาณแบบ30ชั่วโมงบวกๆแบบเปิด ANC ด้วยฉะนั้นสมมุติวันหนึ่งถ้าผมจะต้องนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปอเมริกาอย่างเงี้ยนั่งไฟลท์ยาวๆ20ชั่วโมงบวกอย่างเงี้ยผมไม่กลัวเลยนะฮะจะเอาเด็กขึ้นมาร้องบนเครื่องบินเสียงเครื่องบินนู่นนี่นั่นอะไรจัดการเต็มที่เพราะผมมีตัวนี้แล้วผมไม่กลัวเสียงดังต่างๆแน่นอนนะฮะเวลาที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับมันตัดโลกภายนอกออกไปเลยจริงๆแล้วเนี่ยขนาดผมใส่เลยแค่ผมลองใส่เดี๋ยวผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูดเนี่ยขอเปิดมาฟังหนึ่งก่อนแล้วคือผมได้ลองนะตัว AirPods Max เคยลองใช้มันไม่ไหวนะครับผมมันตัดเสียงแบบหูวิ้งหูอื้อไปเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีอาการนั้นแล้วก็ตัดเสียงรอบข้างได้แบบดีแบบเพื่อนเรียกไม่ได้ยินอ่ะเพื่อนมาตะโกนข้างหูไม่ได้ยินนะครับผมตรงเนี้ยดีมากตัดเสียงได้สะใจมากนะฮะอันนี้นะครับเป็นเสียงที่ผมได้ยินข้างในหูฟัง Sony WH 1000X Mark 6นะครับผมอันนี้คือผมไม่ได้เปิดนี่นะฮะ Ambient Control เนี่ยผมปิดอยู่นะครับผมก็จะได้ยินเสียงประมาณนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบ Passive Noise Cancelling นะฮะก็ลองฟังดูว่าเสียงเป็นไงเดี๋ยวผมจะลองเปิด Ambient นะครับเผื่อว่าใครเนี่ยเอาไปใส่เดินใส่อะไรจะได้ปลอดภัยนะฮะอันนี้เป็นเสียง Ambient นะครับผมก็จะได้ยินเสียงต่างๆนานาชัดขึ้นซึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่าเสียงแอมเบียนต์เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะใส่แล้วก็พูดไปได้เลยเพราะว่าเสียงพูดเราเนี่ยจะเป็นธรรมชาติมากนะครับผมเราจะได้ยินเสียงตัวเองเหมือนเราได้ยินเสียงตัวเองปกติเลยครับเพราะว่าไมค์เขาอยู่รอบตัวแล้วก็ท่านที่จะรับเสียงรอบข้างได้โอเคดีเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็น Noise Cancelling นะครับผมอันนี้เป็นระบบ Noise Cancelling นะครับก็จะแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะค่อนข้างที่จะเงียบมากเก็บเสียงรอบข้างได้ดีมากประมาณแบบ 90% เลยนะครับผมนี่ข้างหลังมีรถเทียบเลยนะฮะคือเก็บเสียงตัดเสียงรบกวนได้ดีจริงๆนะครับใครที่เดินทางบ่อยๆรู้สึกว่าจะต้องไปเจอสถานการณ์ที่มีเสียงดังมากๆบ่อยๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ยผมว่าเป็นช้อยที่ดีเลยทีเดียวแล้วตอนเนี้ยราคามันลงมาแบบน่ารักแล้วด้วยนะครับผมแบบ10,000เศษหมื่นนิดๆซื้อได้แล้วนะครับแล้วก็มีสีให้เลือกมากมายด้วยแล้วสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Sony ผมจะเล่าให้ฟังหน่อยขอเปิดหน่อยนะผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยเนี่ยโอเคแล้วผมได้ยินเสียงตัวเองแล้วนะครับผมแล้วตัวหูฟัง Sony WH 1000X นั้นนะครับผมก็เป็นกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับแต่ผมขอเล่าให้ฟังในมุมของคนที่อาจจะยังไม่เคยใช้ก่อนนะครับป้ายยาให้ฟังก่อนคือระบบเสียงของเขาเนี่ยนะครับผมโอเค ANC ผมอวยไปเยอะแล้วแต่ตัว Ambient Sound ครับตัวที่ปล่อยซาวเข้ามาจากข้างนอกเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แบบเทพเช่นเดียวกันเทพยังไงก็คือว่าผมสามารถที่จะใส่เปิด Ambient Sound แล้วก็พูดได้แบบเป็นธรรมชาติมากๆโดยที่ได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนนะครับได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนเลยด้วยความที่เขามีไมค์แบบข้างละ3ตัวครับผมและเป็นแบบ beamforming ด้วยอย่างเงี้ยมันรับเสียงแบบข้างหน้าเราแบบเต็มแล้วเราก็รู้สึกว่าฟังเสียงตัวเองในหูเนี่ยแบบเป็นธรรมชาติเลยนะฮะแล้วปุ่มเนี่ยนะครับผมปุ่มในการที่จะปรับ ambient mode เนี่ยนะฮะจะเป็นปุ่มแบบ physical ปุ่มแบบนี้นะครับผมก็คือกดแล้วติดเลยไม่ต้องแบบว่ามาคอยคอยสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยกดแล้วติดเลยซึ่งชอบมากแล้วก็เป็นสิ่งที่ตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมแบรนด์อื่นเขาให้เป็นระบบสัมผัสแต่ Sony เลือกที่จะให้เป็นปุ่มวะแต่พอลองได้ใช้จริงมันสะดวกแบบนี้นี่เองมันแม่นมันกดแล้วติดเลยไงนึกออกไหมพอมันเป็น physical button นะครับผมแล้วก็ฝั่งเนี้ยผมชอบมากก็คือตัวระบบสัมผัสต่างๆในการที่จะลูบขึ้นเพื่อเพิ่มเสียง
ลูดลงเพื่อลดเสียงปัดซ้ายปัดขวาเพื่อเปลี่ยนเพลงโอ้โหสุดยอดนะครับผมใช้ง่ายกว่าของฝั่ง Apple อีกนะฮะสุดยอดเลยครับระบบเนี่ยคือแบบโอ้คิดมาได้ไงอัจฉริยะเหลือเกินนะฮะแล้วก็ไหนๆก็ใส่แล้วนะครับผมให้ดูดีไซน์ก่อนนะฮะความสบายของเขาเนี่ยนะครับมันสบายมากจริงๆด้วยความที่ตัวหูฟังเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกรีไซเคิลนะฮะแล้วก็ตัวก้านเนี่ยนะครับเพื่อเสริมความแข็งแรงเนี่ยก็จะมีตัวอลูมิเนียมใส่เข้ามานะฮะแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงด้านบนก็จะเป็นฟองน้ำนะครับผมฟองน้ำลงมาเพื่อให้ตัวที่มันกดหัวเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีแรงกดอะไรที่มากเกินไปนะฮะนี่นะครับแล้วตัวหูฟังเนี่ยนะครับสามารถที่จะงอได้มีความยืดหยุ่นที่สูงด้วยนะฮะใครที่หัวใหญ่หัวอะไรอย่างเงี้ยใครที่หัวใหญ่หรือชอบใช้หูฟังแบบไม่ระวังอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วก็ตัวการห่อของมันเนี่ยนะครับสมมุติคุณไม่อยากใช้กระเป๋าเขานะฮะอยากที่จะห่อเองให้มันเล็กที่สุดมันก็จะม้วนได้ประมาณนี้ครับนี่ถือได้เก็บได้ใน1ฝ่ามือนะฮะม้วนได้เลยนะครับเต็มที่ได้เลยพกพาง่ายนะครับผมเพราะว่าเอาจริงตัวจริงมันก็อันแค่นี้เองนะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับงานดีไซน์เนี่ยผมว่าจะคล้ายๆกับ Mark 5คล้ายๆกันเลยนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดมองมันผ่านเนี่ยดูไม่ออกนะฮะว่าไอเนี่ย Mark 6หรือ Mark 5นะครับผมต้องมาเพ่งจริงๆถึงจะมีรายละเอียดในแง่ดีเทลต่างๆนะครับที่ดูออกว่าอันเนี้ยคือ Mark 6นะฮะอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากครับก็คือว่าอันเนี้ยฝั่งซ้ายฝั่งนี้ฝั่งขวาใช่ไหมรุ่นก่อนนะครับถ้าเกิดจะพับราบอย่างเงี้ยจะต้องเป็นมุมนี้เท่านั้นก็คือจะต้องหันตัวไดเวอร์เนี่ยออกข้างนอกซึ่งผมเนี่ยไม่ชอบเท่าไหร่นะฮะเวลาที่เราคล้องคออย่างเงี้ยแล้วหันไดเวอร์ออกอย่างเงี้ยครับผมในรุ่น Mark 5นะมันแอบจะรู้สึกเสียวๆว่ามันจะมีอะไรมาเกี่ยวมีอะไรมาโดนหรือเปล่าแต่ว่ารุ่นเนี้ยครับเขาปรับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็คือว่าถ้าเกิดเราใส่อยู่งี้แล้วเราจะเอามาพับคอปั๊บแล้วก็เอาตัวไดเวอร์เนี่ยครับคว่ำลงได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องจับมันฟิปฝั่งอะนึกออกไหมรุ่นที่แล้วอะครับผมถ้าเกิดจะเอาให้มันอยู่ท่าเนี่ยข้างขวามันจะต้องอยู่ฝั่งนี้มันจะต้องสลับฝั่งกันอย่างเงี้ยแต่ว่ารุ่นนี้ก็ปรับกลับมาเป็นแบบเหมือนเดิมแล้วซึ่งผมรู้สึกว่าอุ่นใจปลอดภัยกว่านะครับแต่เรื่องของงานดีไซน์ก็จะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวหูฟังเนี่ยนะครับ WH 1000X Mark 6ราคา10,000 กว่าบาทเนี่ยนะฮะไม่มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับผมเวลาที่คุณไปตามสวนต่างๆหรือไปฟิตเนสต่างๆเห็นคนวิ่งออกกำลังกายแล้วใส่หูฟังรุ่นนี้ในการวิ่งออกกำลังกายต่างๆนะครับผมก็แอบหวาดเสียวว่าเหงื่อมันจะไปทำอะไรกับตัวไดเวอร์หูฟังข้างในหรือเปล่าถ้าไม่ถึงหวาดเสียวมันจะเป็นหูฟังที่ผมจะไม่เสี่ยงออกไปออกกำลังกายหนักๆแน่นอนนะครับแบบบรรยากาศจังหวะเหงื่อท่วมอย่างเงี้ยผมเสียวๆนะครับว่ามันจะพังนะฮะเพราะว่าคุณเห็นฟองน้ำตรงนี้ไหมครับฟองน้ำตัวบูหูฟังเนี่ยมันถอดได้นะครับก็ปกติทั่วไปทุกแบรนด์ก็ถอดได้นะฮะแต่พอถอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับคุณเห็นไดเวอร์ทุกอย่างเลยฮะนี่คุณเห็นไดเวอร์ทุกอย่างเลยนะครับผมตัวทวิตเตอร์ตัวไดนามิกมาครบมองเห็นได้เลยนะฮะแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเหงื่อคุณเยอะมากๆมันไหลซึมเข้าไปมันเข้าไปข้างในได้เลยนะฮะเพราะว่าเนี่ยก็เป็นแค่ตะข่ายธรรมดาเห็นป่ะคุณมองทะลุด้วยซ้ำเนี่ยฉะนั้นเนี่ยระวังกันนะครับผมใครที่จะเอาไปใส่ออกกำลังกายต่างๆอย่างเงี้ยระวังเหงื่อระวังน้ำของเหลวอะไรต่างๆให้ดีด้วยนะครับไม่งั้นหูฟังมันจะพังได้ก็เป็นจุดสังเกตเดียวเลยของงานดีไซน์นะฮะแล้วใครที่ฟังถึงจุดนี้ผมบอกเลยว่านี่คือข้อเสียเดียวที่ผมเจอในหูฟังรุ่นนี้เลยนะครับก็คือมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นไม่มีและตัวการดีไซน์ก็เสี่ยวที่จะน้ำเข้าไปได้เป็นข้อสังเกตเดียวเลยสำหรับผมจะพูดว่าอวยก็ได้ก็อวยก็ชอบอะส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับดีจริงๆใครที่บอกว่าถ้าเกิดอยากได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดของ Sony จะต้องไปตัว 1000S Collection ใช่ไหมที่แบบว่าจะสู้กับ AirPods Max ได้อะไรเงี้ยไปลองตัวนี้ก่อนคุณอาจจะไม่ต้องเสียตังค์ขนาดนั้นก็ได้อันนี้ผมพูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆนะครับผมพูดจากใจจริงเลยผมลองตัวเนี้ยประชันกับ AirPods Max มาหลายครั้งแล้วตัวเนี้ยก็สู้ AirPods Max ได้ในแง่คุณภาพเสียงนะฮะในแง่ของการตัดเสียงรบกวนตัวเนี้ยสู้ได้สบายๆในราคาหารครึ่งนะครับเสียงเนี่ยจะให้คาแรคเตอร์แบบ Sony ก็คือจะวอร์มอบอุ่นอ้วนๆใหญ่ๆแน่นๆแบบโอบกอดหน่อยนะฮะเบสไม่บวมเบสไม่แบบลูกใหญ่โตจนรู้สึกกระแทกหูคับหูขนาดนั้นเบสมาเต็มมาดีละเอียดเป็นเบสที่คมนะครับผมอ้วนคมกลางแหลมเนี่ยมาครบแน่นอนนะฮะด้วยความที่มันมีอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้ทวิตเตอร์มันอยู่ข้างหน้าเป็นเม็ดอย่างนั้นน่ะกลางแหลมมาชัดเจนเลยนะครับผมได้ยินเสียงทุกอย่างครบถ้วนเป็นเสียงแบบที่สำหรับผมส่วนตัวผมชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าผมให้คะแนนเต็ม10ได้เลยในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับของใหม่มันก็ดีแต่ข
ของในมือนี้ยังไหวอยู่นะเธอ เปิดกล่องรุ่นใหม่ราคาพุ่งทุกปีป้ายแดงวาววับแต่กระเป๋าฉันรีหนีรุ่นเก่าในลิ้นชักเธอยังเต้นได้แค่ลองเปิดดูก่อนจะรีบทิ้งมันไปไม่ต้องท็อปสุดไม่ต้องล่าสุดก็ได้แค่มันใช่แค่มันคุ้มก็พอคุ้มไหมคุ้มสิถ้าใช้มันยาวๆของเก่าก็ยังซึ่งผมเนี่ยนะฮะเวลาผมซื้อหูฟังมาใช้เนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยใช้ตัวcustom EQ อะไรพวกนั้นอยู่แล้วนะครับผมเขาทำมายังไงผมก็จะฟังแบบนั้นซึ่งตัว default ของตัว Sony เนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ปรับอะไรเลยแกะกล่องมาให้มายังไงก็ใช้อย่างนั้นยาวๆเลยนะฮะเรื่องเสียงเนี่ยไว้ใจได้จริงๆนะครับแล้วก็ในแง่ของสเปคเสียงนะครับตัวนี้แน่นอนฮะรองรับ lossless audio ผ่านสายนะครับผมซึ่งสายเนี่ยผมก็ชอบมากอันนี้ขอคุยเลยว่าไอ้เชี่ยเจ๋งมากในเรื่องของกล่องที่เขาให้มาในการเก็บหูฟังนะฮะจะเป็นกล่องแบบดีไซน์พรีเมียมอย่างนี้เลยนะฮะนี่จะเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้นะครับซึ่งผมชอบกว่ารุ่นก่อนๆด้วยที่เป็น10นะฮะมา5จะเป็นแบบพับแปลกๆเป็นข้อๆครับผมไม่ชอบแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบกลมแข็งแบบนี้เลยนะฮะนี่เก็บหูฟังได้แบบนี้เลยแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นี่มีช่องเล็กๆตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับใส่สายชาร์จสาย 3.5 นี่ก็จะให้สาย 3.5 มาด้วยแล้วก็จะมีสายชาร์จ USB ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บรวมใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็พกไปเลยแบบนี้นะครับแต่ว่าจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่ามันจะไม่เหมือนของอีกค่ายหนึ่งนะครับถ้าเกิดสมมติคุณยังไม่ได้ปิดหูฟังแล้วคุณเก็บใส่กล่องเนี่ยหูฟังจะไม่ได้ตัดการเชื่อมต่อนะครับฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปิดหูฟังก่อนนะครับผมถึงจะเก็บกลับใส่กล่องโดยที่แบบไม่ได้มีการเชื่อมต่ออะไรแล้วแต่ว่าตัวหูฟังเขาก็มีระบบปิดอัตโนมัติแหละครับถ้าเกิดแบบคุณไม่ได้ใช้งานนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องของไมโครโฟนกันบ้างครับไมโครโฟนตัวนี้นะฮะโหคุณจ่าย10,000 กว่าบาทคุณต้องได้ไมโครโฟนที่ดีแน่นอนแล้วมันก็ดีจริงๆแต่มันก็มีข้อแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับปกติแบรนด์อื่นๆเนี่ยนะครับผมไมโครโฟนเนี่ยก็จะมีตัว AI ในการช่วยตัดเสียงนู่นนี่นั่นมาให้อยู่แล้วนะครับเสียงไมค์ก็จะเข้ามาครบถ้วนดีแต่ว่าความเป็นธรรมชาติที่ให้มาได้เนี่ยตัวเนี้ยผมถือว่าอยู่เบอร์ต้นๆเลยนะครับที่จะให้เสียงไมโครโฟนความเป็นธรรมชาติกลับเข้ามาได้นะฮะเวลาที่คุณพูดคุณฟังเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ดูโรบอทดูหุ่นยนต์ดูโดน AI ดูดเสียงอะไรมากเกินไปครับคู่สนทนายังได้ยินเสียงคุณอยู่แบบเป็นธรรมชาติดีนะฮะแต่นี้ก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่าถ้าเกิดอยากได้เสียงที่เป็นธรรมชาติกว่าในแง่ของไมโครโฟนด้วยแล้วก็การฟังเพลงด้วยต้องใช้คู่กับ Android iPhone เนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ 100% ขนาดนั้นแต่ก็ได้แบบ 90-95% นะครับผมในการที่จะใช้งานของมันเดี๋ยวไปลองฟังเสียงไมค์กันดูฮะอันนี้นะครับเป็นเสียงจากไมโครโฟนของ Sony WH-1000X Mark 6 นะครับที่เขาบอกว่าไมค์ดีนักดีหนานะฮะไมค์รอบตัวแต่ละฝั่งเนี่ยเยอะมากนะครับผมรวมกันเนี่ยเป็น10ตัวเลยนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่แยกลาดประสงค์นะครับผมก็ลองฟังกันดูนะครับว่าแยกลาดประสงค์ในเวลาประมาณ13:20 นาทีเนี่ยนะครับที่มีการจราจรขับขันเนี่ยนะฮะการตัดเสียงไมค์ต่างๆทำออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับเสียงที่ผมคุยอยู่เนี่ยออกมาเป็นยังไงบ้างนะฮะชอบกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับนี่ผมใส่แบบนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับหูฟัง Sony WH-1000X Mark 6 นะครับตัวนี้เดี๋ยวคืน Sony ไปผมก็ต้องไปซื้อตัวใหม่มาใช้แน่นอนนะครับผมเพราะมันใช้งานดีจริงๆและผมก็ติดใจที่จะใช้กับมันแล้วนะฮะประมาณนี้ครับผมฝากกันไปด้วยกดซื้อผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยสำหรับคนที่ซื้อจากคลิปวิดีโอนี้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี